ด้วยข้อจำกัดของเทคนิคอิมมูโนฟลูออเรสเซนซ์ที่ต้องตรวจวัดปฏิกิริยาการเรืองแสงภายใต้กล้องจุลทรรศน์เรืองแสงทำให้มีความยุ่งยากสำหรับห้องปฏิบัติการทั่วไปจึงมีการพัฒนาการทดสอบโดยใช้แอนติบอดีติดฉลากด้วยเอนไซม์แทนที่แอนติบอดีติดฉลากด้วยสารเรืองแสงและใช้ซับสเตรทจำเพาะกับเอนไซม์ใส่ลงไปในปฏิกิริยาเพื่อดูผลของปฏิกิริยาการจับกันอย่างจำเพาะระหว่างแอนติเจนและแอนติบอดีที่เกิดขึ้นด้วยกล้องจุลทรรศน์ธรรมดาเรียกเทคนิคนี้ว่าเอนไซม์อิมมูโนสเตนนิ่งเทคนิคเอนไซม์อิมมูโนสเตนนิ่งที่เป็นที่ยอมรับและถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวางคือเทคนิคอิมมูโนเปอร์ออกซิเดสสเตนนิ่งซึ่งใช้หลักการติดฉลากแอนติบอดีด้วยเอนไซม์เพอร์ออกซิเดสให้เข้าทำปฏิกิริยากับแอนติเจนในตัวอย่างตรวจและตรวจหาปฏิกิริยาการจับกันอย่างจำเพาะของแอนติเจนแอนติบอดีที่เกิดขึ้นนี้ด้วยซับสเตรทโดยอ่านผลปฏิกิริยาภายใต้กล้องจุลทรรศน์ธรรมดาวัสดุอุปกรณ์สำหรับการย้อมอิมมูโนเปอร์ออกซิเดสได้แก่แอนติเจนโค้เต็ดออนแกลสไลท์แอนติเจนที่ใช้นี้สามารถใช้แอนติเจนชนิดเดียวกันกับแอนติเจนที่เตรียมสำหรับการทำอิมมูโนฟลูออเรสเซนซ์คืออาจเป็นทิชชูเซกชันหรือเซลล์ซัสเพนชันก็ได้ฟิกเซทีฟเอเจนต์ใช้สำหรับฟิกสไลด์แอนติเจนเช่นฟอร์มาลีนบัฟเฟอร์หรืออะซิโตนแอนติบอดีได้แก่ primary antibody เป็นซีรั่มที่ไม่มีเม็ดเลือดแดงปนเปื้อนหรือ secondary antibody เป็นเอนไซม์ Hodge-Lewis peroxidase conjugated antibody washing buffer ใช้สำหรับล้างสไลด์แอนติเจนเช่น phosphate buffer saline pH 7.2 normal saline solution หรือ Tris buffer saline Chromogenic substrate ที่จำเพาะกับ Enzyme Conjugated Antibody ซึ่งจะทำให้เกิดตะกอนสีขึ้นเมื่อมีการจับกันอย่างจำเพาะระหว่างแอนติเจนบนสไลด์และแอนติบอดีติดฉลากด้วยเอนไซม์ Counter stain เช่น Hematoxylin ช่วยเพิ่มคอนทราสต์ของสไลด์แอนติเจนทำให้มองเห็นแอนติเจนที่ต้องการตรวจหาได้ง่ายขึ้นด้วยกล้องจุลทรรศน์เทคนิค Immunoperoxidase Staining มีวิธีทำคล้ายกับเทคนิค Immunofluorescence Staining โดยทั่วไปนิยมใช้ 4 วิธีคือ Direct Method Indirect Method Peroxidase Anti-Peroxidase Complex Method Avidin Biotin Method Direct Method เป็นการใช้แอนติบอดีติดฉลากด้วยเอนไซม์ Peroxidase ทำปฏิกิริยากับแอนติเจนในสิ่งส่งตรวจและใส่ Substrate Solution ลงไปทำปฏิกิริยากับเอนไซม์จะเกิดสีในตำแหน่งที่เกิดปฏิกิริยาซึ่งมองเห็นได้ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ธรรมดาวิธีนี้นิยมใช้ตรวจหาอิมมูโนกลบูลินคอมพลีเมนต์และอิมมูนคอมเพล็กซ์ที่ฝังตัวอยู่ในชิ้นเนื้อ Indirect Method เป็นการใช้ Primary Antibody ตรวจจับแอนติเจนในสิ่งส่งตรวจและใช้ Secondary Antibodyติดฉลากด้วยเอนไซม์ Peroxidase จับกับ Primary Antibody อีกต่อหนึ่งใส่ Substrate จะเกิดสีในตำแหน่งที่เกิดปฏิกิริยาจับกันอย่างจำเพาะซึ่งมองเห็นได้ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ธรรมดาวิธีนี้นิยมใช้ในการตรวจหาแอนติบอดีชนิดต่างๆในซีรั่มหรือการ Identify เชื้อจุลชีพด้วยวิธีทาง Serology Peroxidase Anti-Peroxidase Complex Method มีวิธีทำแบบเดียวกันกับ Indirect Method แต่เพิ่มความไวของการทดสอบโดยการเพิ่มเอนไซม์ Peroxidase ในปฏิกิริยาด้วยการใส่ Peroxidase Anti-Peroxidase Complex เข้าจับกับ Secondary Antibody อีกต่อหนึ่งใส่ Substrate จะเกิดสีในตำแหน่งที่เกิดปฏิกิริยาจับกันอย่างจำเพาะซึ่งมองเห็นได้ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ธรรมดาเทคนิคนี้นิยมใช้ในการตรวจหา Tumor Antigen ที่เซลล์มะเร็งสร้างขึ้นว่ามีต้นกำเนิดจากอวัยวะใด Avidin Biotin Method เป็นวิธีทำแบบเดียวกันกับ Indirect Method แต่ใช้ Biotinylated Secondary Antibody ซึ่ง conjugate ด้วย Avidin Biotin Peroxidase Complex เพื่อเป็นการเพิ่มความไวของปฏิกิริยาและใส่ Chromogenic Substrate ลงไปจะเกิดสีขึ้นในตำแหน่งที่มีแอนติเจนจับกับแอนติบอดีวิธีนี้นิยมใช้ตรวจหาแอนติเจนบนผิวเซลล์ของชิ้นเนื้อที่ embed บนเรซินหรือพาราฟิล์ม
จะเห็นว่าเทคนิค Enzyme Immunostaining มีข้อดีคือ เป็นเทคนิคที่มีความไวสูง ความจำเพาะดี และสามารถทำได้ในห้องปฏิบัติการเวชศาสตร์ชันสูตรทั่วไป เนื่องจากสามารถอ่านผลการทดสอบได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ธรรมดา ในขั้นตอนการย้อมสามารถทำ Counter Stain ได้เพื่อช่วยให้เห็นปฏิกิริยาชัดเจนยิ่งขึ้น เทคนิคนี้เป็นการย้อมแบบถาวรจึงสามารถเก็บสไลด์ที่ย้อมแล้วได้เป็นเวลานาน และสามารถนำสไลด์นั้นไปศึกษาต่อด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนได้